นี่คือ Magnetic Keyboard งบบัดเจตที่ราคาถูกกว่าไฟล์68นะครับได้ Layout TKL และมี Snap Tab ด้วยของในกล่องเนี่ยนอกจากคีย์บอร์ดกับสายจะมีสวิตช์แถมพร้อมที่ดึงคีย์แคปแล้วก็ยางแกดเจ็ตครับถ้าเราเอาไปติดข้างในเคสมันจะทำให้ฟีลพิมพ์เราเฟลกขึ้นที่ผมไม่ชอบก็คือเจ้าตัวเนี้ยเป็นเคสพลาสติกแต่ไม่ใส่ที่ปรับระดับคีย์บอร์ดมาให้นะครับแบรนด์เนี้ยในไทยอาจจะมีคนเคยเห็นเจ้า MU68 กันแล้ว IYX กับ iLock เนี่ยมันคือแบรนด์เดียวกันเลยนะครับสเปคของเจ้า NA87 Pro ก็จะเหมือนกับไฟล์68เลย Polling rate 8,000 Hz และเป็นทิกเกอร์ 0.04 มิลเชื่อมต่อผ่านสายใช้งานผ่านเว็บซอฟต์แวร์ปรับเดดโซนได้แล้วก็มี Snap Tab คีย์แคปจะเป็นแบบไซปินที่ไฟสามารถลอดผ่านได้นะครับสิ่งที่ทำให้คีย์บอร์ดตัวนี้ต่างกับไฟล์68คือสวิตช์เหลืองที่เขาให้มานะครับมันเพอร์ฟอร์มได้ไม่เสถียรขนาดที่ว่าถ้าเราตั้ง actuation point หรือว่า repeticker ต่ำๆเนี่ยปุ่มจะหลอนและสามารถกดเองได้เลยนะครับรีวิวในจีนส่วนใหญ่เลยเป็นไปในทิศทางเดียวกันหมดนะครับคือแนะนำว่าให้เปลี่ยนสวิตช์เป็น TTC Magneto หรือว่า COM King of Magnet นั่นแหละไม่ก็เป็น Gateron Jade ก็ได้ครับแต่ถ้าเอาดีสุดตอนนี้อิงจากผลเทสจะเป็น Gateron Jade Pro ตัวใหม่นะครับแต่ส่วนตัวถ้าจะซื้อผมแนะนำให้ซื้อเป็น Geon Raw HE ดีกว่าเพราะว่ามันคุ้มราคาและเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมี TTC COM หรือว่า Gateron Jade Pro ใส่เข้ามาในคีย์บอร์ดตัวใหม่ๆเป็น default ให้เลยนะครับมาดูความสั่นของแกนสวิตช์หรือที่เราเรียกกันว่า wobble กันครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเดี๋ยวนี้ magnetic switch ส่วนใหญ่จะใช้แม่เหล็กที่มันแข็งแรงพอๆกันหมดแล้วครับแต่ว่าตัวสเต็มมันจะทำมาหลวมกับ housing ทำให้สวิตช์มันสายบางทีเวลาเราเล่นมันจะไม่เสถียรนะครับผมเรียงจากซ้ายไปขวาให้แล้วนะครับตามสวิตช์ที่แข็งแรงที่สุดเลย รอบนี้ผมจะให้ดูผลเทสของทาง iJoker นะครับถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้แล้วอันนี้จะเป็นค่า latency แบบเพียวๆที่ไม่สนใจระยะกดของสวิตช์ครับใช้สนามแม่เหล็กในการอ่านค่าโดยตรงพวกที่ค่าเกิน3มิลลิเซกตรงนี้ถือว่าเป็น mechanical keyboard นะครับไม่ใช่ magnetic keyboard magnetic keyboard ตัวท็อปที่สุดของโลกตอนนี้ที่เร็วที่สุดคือ Geonworks Venom 60 HE แต่ว่าตอนนี้มันเพิ่งปิดรอบ pre-order ที่เกาหลีไปครับตัวนี้ Meteo จากทีม Gen G ก็ได้ไปลองแล้วนะครับกับทาง iJoker เองเลย ต่อมาเราจะเจอเป็นลักกะปอมปอมบอร์ดตัวนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะว่ามันเป็นคีย์บอร์ด8ปุ่มต่อไปจะเป็น Genesis 8K HE ครับตัวนี้คือมันจะขายเป็นแบบ made to order ในเกาหลีเท่านั้นถัดมาจะเป็น Everguide SU68 ก็เท่าๆกับ SU75 นั่นแหละครับผมถึงได้บอกว่ามันคือตัวท็อปที่สุดแล้วที่เราสามารถหาซื้อได้ในไทยถัดไปจะเป็น Sayo Device O34 ครับซึ่งในพวกนี้เราก็จะเห็นว่าเขาใช้นิยมเล่นโอสุกันในช่วงแรกๆเพราะว่ามันเป็น3ปุ่มที่ออกมาพร้อมๆกับ Wooting ต่อไปจะเป็น Hansong นะครับ TFT Magnetalk XL ตัวนี้ก็จะเหมือนกับตัว Genesis เลยก็คือมีขายแค่ในเกาหลีเท่านั้นนะครับไม่สามารถหาข้างนอกได้เลยถ้าเลื่อนลงมาเนี่ยเราจะเจอ MShoot 075 นะครับคือตัวนี้ performance มันก็ดีแหละแต่ว่าพอมันมี Everguide SU75 ออกมาแล้วเนี่ยตัวนี้ผมก็เลยเฉยๆนะครับต่อไปตัวนี้ Xenex Hero 68เนี่ยจริงๆมันก็คือไฟล์68เลยนะครับที่ผมเอามารีวิวคือเขาใช้ PCB ตัวเดียวกันแค่เฟิร์มแวร์คนละรุ่นต่อไปจะเป็น Equinix Easy 60ที่ Wooting พูดเองในงาน Computex นะครับว่ามันดีกว่า Wooting 80 ตัวใหม่ด้วยซ้ำสุดท้ายปุ๊บเราก็จะเจอ iLock NA87 Pro ก็คือตัวที่ผมเอามารีวิวในคลิปนี้ครับก็ให้คิดว่ามันอยู่จุดนี้ได้ก็คือว่ามันดีมากๆแล้วนะครับสำหรับราคานี้ถ้าถามว่า Wooting อยู่ตรงไหนเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้นะครับอยู่ใต้ลักกะอีกทีหนึ่งจริงๆมันมีอีกเว็บหนึ่งนะครับเห็นชัดกว่าแต่ว่ามันยังไม่ได้อัปเดตข้อมูลจากเว็บก่อนหน้าครับเอาเป็นว่ามันจะอยู่ตรงกลางระหว่าง Easy 60กับลักกะอยู่ตรงนี้เลย ส่วน Voting ตอนเนี้ยเขาให้ตกเทียร์ไปแล้วนะครับ คือความน่าซื้อมันน้อยกว่า เพราะจริงๆแล้วเทคโนโลยีของ Voting นี่มันก็2 ปีแล้วครับ ทาง iJoker เขาไม่ได้แนะนำแล้ว ในส่วนของซอฟต์แวร์เนี่ย ผมจะเข้าไปปิดไฟก่อนนะครับ พอดีว่าผมไม่ชอบ ต่อมาเราจะไปที่ Magnetic นะครับ และทำการ Calibrate ก่อนเลย หลังจากที่เรากด Start ตรงเนี้ยปุ่มทั้งหมดบนคีย์บอร์ดจะเป็นสีแดงนะครับ ให้เราทำการกดทุกปุ่มให้มันเป็นสีเขียว โอเค หลังจากเสร็จแล้วให้กด Complete ตรงนี้ได้เลยครับ ผมจะปรับทุกปุ่มให้เหมือนค่า default ทุกอย่างเลยนะครับ เสร็จแล้วจะมีแค่ปุ่ม WASD ที่ผมอยากให้มันอยู่ในค่าต่ำสุดทุกอย่าง สีส้มตรงนี้คือ actuation point สีฟ้าตรงนี้คือ rapid trigger up ครับ แล้วก็สีเขียวจะเป็น rapid trigger down ทั้งหมดจะอยู่ที่ 0.04 ส่วน bottom dead zone เนี่ยผมจะเอาไปที่0นะครับ
ว่าทอมเดซโซนเนี่ยมันคือค่าที่เอาไว้กันหลอนนะครับถ้าใครกลัวจะเปิดไว้ที่ 0.2 ก็ได้แต่ผมอาจจะปรับไว้ที่0ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมให้ไปดูคลิปอธิบายฟังก์ชันได้ในช่องผมครับคีย์บอร์ดเนี่ยจะล็อก polling rate ไว้ที่ 8,000 Hz ครับแล้วตรง super responsive mode เนี่ยผมไม่แนะนำให้เปิดนะครับคือถ้าเปิดละ latency มันจะต่ำลงก็จริงแต่ว่าความแม่นยำมันก็จะลดลงตามไปด้วยผมว่าไม่เปิดตามค่าโรงงานดีกว่าคีย์บอร์ดตัวนี้สามารถตั้งโปรไฟล์ได้เป็น10เลยนะครับผมลองเพิ่มดูแล้วคีย์บอร์ดตัวนี้สามารถรีแมปปุ่มได้ตามปกติเลยนะครับแล้วก็มี DKS มี ModTab มี Toggle Key ตาม Wording ทุกอย่างเลยไอ้เจ้า KME ตัวเนี้ยมันก็คือ SOCD หรือว่า SnapTab นะครับแต่ทาง iLock จะใช้ชื่อว่าเป็น KME อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราสามารถตั้งแบบนี้เลยเมื่อกี้ผมกดปุ่ม A ผมมันจะเรียกปุ่ม D ตรงนี้ครับแล้วก็กด Save เสร็จแล้วกลับออกมาจะเห็นว่า A กับ D มันทำงานแล้วนะครับนี่ครับผมกดนิ้วลงไปที่ A นะครับแล้วก็กดนิ้วไปที่ D ผมยังไม่ได้ปล่อยนิ้วจาก A นะครับรอบนี้ผมกดนิ้วค้างที่ D บ้างแล้วก็ไปที่ A โดยที่ไม่ปล่อยนิ้วจาก D นะครับโอเคครับก็ SnapTab ทำงานปกติการใช้งานจริงก็ไม่ต่างกันเลยนะครับให้สรุปก็ง่ายๆเลยครับในงบไม่เกิน 2,000 เนี่ยคุณจะได้คีย์บอร์ด Magnetic Layout TKL เหมาะสำหรับคนใช้ F-Low และมี SnapTab ไม่เหมือนไฟล์68ด้วยก็ปุ่มเยอะกว่าซอฟต์แวร์ดีกว่าข้อเสียเดียวก็คือควรเปลี่ยนสวิตช์แค่นั้นเลยครับ Performance ทั้งตัวนี้กับไฟล์68จะไม่ต่างกันเลยก็ถือว่าดีกว่า Wooting ทั้งคู่นะครับส่วนใครที่ถามว่าตัวนี้กับ SU75 แนะนำตัวไหนผมก็ตอบได้เต็มปากนะครับว่าถ้ามีงบก็ไป SU75 ดีกว่าแต่จริงๆมันไม่ควรเอามาเทียบกันด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าตัวนี้มันราคาแค่ 1,500 SU75 มันประมาณ 3,000 กว่าราคาก็ถือว่าห่างกันเท่าตัวได้เลยแถมเจ้า Vene 87 Pro เนี่ยมันก็คืออยู่ช่วงกลางๆนะครับ SU75 เนี่ยมันเป็นตัวท็อปแล้วส่วนคนที่ถามผมนะครับว่าจะรีวิวไฟล์68 Ultra ไหมผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าน่าจะไม่ครับเพราะว่า Mad Lion เนี่ยมันชอบทิ้งล่มซอฟต์แวร์เนาะอย่างที่ทุกคนเห็นมันทำกับไฟล์68นะครับงานประกอบกับเสียงผมลองดูแล้วมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับแถมยังใช้สวิตช์เดิมอีก Gateron 7ไม่มีอะไรอัปเดตเลยในความคิดผมนะครับถ้าสเปคเท่านี้เท่ากับ SU75 เลยเนี่ยผมว่ากำเงินไปซื้อ SU75 ดีกว่านะครับเพราะว่ามันได้ความคุ้มค่าต่อราคามากกว่าแต่ว่าถ้าใครคิดว่าอยากได้หน้าตาเหมือน Wooting เลยเนี่ยผมแนะนำว่าให้รอ MChoose VX68 ดีกว่าครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันได้ TTC ลงบอร์ดใหม่ทั้งบอร์ดเลยแล้วก็มีงานประกอบดีตั้งแต่ 075 แล้วนะครับหรือไม่ก็เป็นแบรนด์เดียวกันในคลิปครับ IYX จะเป็น MU68 Pro ตัวใหม่ก็ได้หรือว่าจะเป็น MU68 Ultra ก็ได้นะครับไม่รู้ว่าโม้แค่ไหนแต่ว่าปรับระยะได้ 0.005 มิล latency อยู่ที่ 0.08 มิลลิเซกส่วน Rapid Trigger จะอยู่ที่ 0.01 มิล polling rate 16K สแกนเรทเฉพาะปุ่มมันเป็นแสนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้าชอบก็กดติดตามช่องกันด้วยทุกคนถ้าใครอยากติดตามข่าวสารใหม่ๆเนี่ยก็เข้า Discord มาดูกันได้นะครับบาย